คาปราชญ์น้ำไพรีพระต้านต่อตีเกิดศรีอโยธยาพระทองรบศึกยุคไปข้างหน้าท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านอำเภอวิเชียรบุรีในนามประสบนิกรชาวไทยขอน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ประกาศเอกราชของชาติไทยเป็นจอมทัพผู้เกรียงไกรแห่งชมพูทวีปพระเกียรติยศปรากฏเกริกก้องทั่วฟ้าดินโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ได้จัดการแสดงเพื่อประกาศเกียรติคุณในมหาวีรกรรมอันกล้าหาญของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและทหารหารของพระองค์ให้ปรากฏไว้เป็นอมตะนิรันดร์กาลโดยเมื่อครั้งแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้เสด็จมายังเมืองวิเชียรบุรีและมีรับสั่งให้พระศรีธรรมรัตน์เจ้าเมืองวิเชียรบุรีพร้อมเหล่าทหารกล้าสนองคุณแผ่นดินรวมกอบกู้เอกราชให้กับกรุงศรีอยุธยาบัดนี้การแสดงพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านชมการแสดงแสงเสียงเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตอนสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมหากษัตริย์กู้แผ่นดินได้ณบัดนี้ค่ะ Distinguished guests, ladies and gentlemen, on behalf of Vishiamburi villagers and Thai people, we wish to express our gratitude to King Naresuan the Great for the greatest victory over the nation's enemy, liberating the Thai people to be free. He was one of the most powerful, supreme commanders of the world. His great heroism is well known. Now, Niyom Sinarusan School would like to present to you a fantastic light and sound performance. To the honor the great warrior king, King Naresuan the Great and his soldiers forever. We will lead you back to the historical events of the Ayutthaya Kingdom. King Naresuan the Great came to Vishiamburi city and expressed Thammarat, the city ruler and the soldiers there, to join his army in order to recover Ayutthaya independence. The president of the ceremony, ladies and gentlemen, we are proud to present to you the fantastic light and sound performance to honor King Naresuan the Great. King Naresuan the Great restored the national freedom by Niyom Sin Anuson School. 尊敬的来宾、女士们、先生们，我谨代表วิเชียรบุรี和泰国人们，现在战争中取得伟大胜利，并为泰国人民争取自由的那列孙国王表示崇高的敬意。他是世界上至高无上的统治者之一，他的英雄事迹也广为流传。现在นิยมศิลป์อนุสรณ์学校将用一展示听声乐来展示我们对那列孙国王以及他的士兵们的无限敬意。我们将带领你回到大成王朝。当时那列孙国王来到วิเชียรบุรี要求城市统治者以及士兵们一起加入他的军队，为恢复大成王朝的独立而战斗。大会主席、女士们、先生们，我们要容易为您带来这样视听盛宴。这场为纪念伟大国王为民族自由取得胜利的精彩演出来自นิยมศิลป์อนุสรณ์学校的学生们。